อยู่ปีหนึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันในวันปีใหม่แต่ส่งข้อความประมาณว่าแบบเราคือสิ่งที่ดีที่สุดในปีนี้ไม่นานวันนี้อยู่ดีก้อยนอนอยู่ตอนตี 4มั้งมีเสียงเคาะเปิดประตูมาแม่เลือดอาบพี่ยังไม่ได้อยากแต่งงานเลยอะแต่ถ้าพี่ต้องแต่งเหตุผลเดียวเลยคือพี่กลัวป้ามากพี่กลัวป้าไม่ทันอยากแต่งงานใหม่ ปีหน้าโกคือแต่งงานฟิลไม่ชอบทุกอย่างเลยไม่ชอบว่ามันตอนนี้สิ่งที่สาวๆคุยกันเรื่องอะไรเหรอคะก็การฉลองปีใหม่เฟสติถูกต้องคุณพิมพ์เหมือนสังสรรค์ไม่เหมือนคนอื่นเขาต่างยังไงคะพี่เอมี่เขาหลับค่ะ5 4 3 2หลับพูดดูไหมผู้ดูคือเป็นคนชอบเฟสทีฟชอบเทศกาลแต่แค่ว่าเราไม่ใช่สายสังสรรค์แบบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเป็นคนยังไงลูกหนูเป็นคนยังไงชอบไปดูไฟอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าตกแต่งสมมติ ไปกับใครกำลังจะก็ไปกับแฟนไปกับแฟนไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ก็หลายๆมูดจริงๆสวัสดีทุกท่านก่อนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเมาส์กันในเรื่องของท็อปปิกปีใหม่เพราะว่าเราจะสิ้นปีแล้วแต่ว่าเฮ้ยก้อยนัตตี้ดีเมาส์เฉยๆมันไม่มันขอเชิญทั้งสองท่านมาด้วยเขาเรียกว่าพวกเราคือสาว Gen Y generation ดีใจจังเลยยังอยู่ในแคตตากรีนี้ Gen Y นี่คืออายุเท่าไหร่นะก็คือ20ปลายถึงจะเป็นสดอายุไม่ถึงอายุนัตตี้ถ้าพูดไปมากเดี๋ยวมันจะไม่ได้ตกอยู่ในแคตตากรีรู้ใช่แล้วพี่ไม่อยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันนั่นแหละเราเป็นเขาเรียกว่าสาววัยสะพรั่งแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวมันจะมีเซตคำถามเดี๋ยวดิฉันจะควิกแชร์ไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มที่คำถามแรกเธอจะควิกแชร์ไหมเป็นเทคโนโลยีเก๋ๆเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมีเหมือนกันหมดเลยอ่ะมันเลิศปะมันเป็นเทคโนโลยีของคนเก๋แล้วมีคนละสีเป็น power pop girl เดี๋ยวขอโทรหาสามีก่อนนะขอสักเครื่องหนึ่งได้ไหมคะหนูขอสัก4 เครื่องได้ไหมเขามีหมดเลยอะค่ะได้ไหมพูดแบบตรงไปตรงมาเลยวันนี้เราร่วมมือกับ Samsung Galaxy ในการที่จะคุยประเด็นนี้กันอย่างลึกซึ้งและถ่องแท้พี่แชร์ได้ไหมพี่ใช้ iPhone ได้ค่ะคุณพี่มันทำได้มันทำได้นี่มันจะเป็น QR code มันเป็น QR code กดเลยเก๋มากการส่งคำถามผ่านใช่ไหมมันเร็วจังเลยอ่ะมันเลิศปะมันเหมือนมันแชร์มันเร็วมากเก๋มากเลยช่วยนิยามความเป็นตัวเราในแบบที่แบบเปรียบเทียบว่าตัวเองเป็นสิ่งของหนึ่งอย่างเราเปรียบเทียบกับอะไรคือมองตัวเองเป็นต้นกระบองเพชรเฮ้ยมีหนังไม่ทำไมต้นกระบองเพชรใช่เป็นคนอดทนถึกทนทานสู้กับทุกอย่างได้ใช่เราผ่านอะไรมาหลายอย่างมากอะในตลอดแบบเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ต้นกระบองเพชรมันเป็นตัวอย่างของสิ่งที่มันปรับตัวได้อยู่กับทุกสภาพอะคือเรารู้สึกว่าตลอดตั้งแต่เราเด็กจนโตเราผ่านการปรับตัวมาตั้งแต่เราเป็นนักแสดงเด็กเรามาเป็นนักร้องแล้วเราก็กลับมาเป็นนักแสดงแล้วตอนนี้เหมือนกับเราก็ผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราปรับตัวกับทุกๆสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ยเขาเป็นพืชที่เราต้องรู้วิธีดูแลเขาซึ่งตอนเนี้ยมันมีคนรู้วิธีแล้วเขารู้ไหมไม่แน่ใจเลยก็พี่เอมี่ล่ะดีกว่าแก้มคิดว่าเราเป็นอะไรมึงคะไว้หน้ากูบ้างค่ะฉันชอบมากเป็นฉันชอบเพลงแรกก็ได้แต่มันไม่ต้องตลอดเวลาป่ะอาจจะมีมิติอื่นอาจจะมีอย่างอื่นใจจริงอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นหมอนเฮ้ยทำไมอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบสามีและลูกสามารถที่จะเอนมาถึงเราแล้วเขาก็จะแบบทำให้เขาแบบสบายในทุกๆเหตุการณ์ทุกๆช่วงของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมอนบางทีมันก็แบบว่าสามารถล่าเริงได้สมมติเรามีพิลโลไฟอย่างเงี้ยมันก็คือหรือว่าหรือจะหลับนิ่งก็ได้หรือจะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหมอนมันมีแบบมันดูเหมือนมันน่าเบื่อเราอาจจะดูน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วอะมันก็มีมุมสนุกของมันใช่คือสมัยตอนเด็กๆวัยรุ่นอาจจะรู้สึกว่าเป็นทะเลใช่ไหมแบบมันแบบไม่ค่อยแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นแบบ30แล้วแบบแต่งงานแล้วด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าปีเนี้ยนิ่งขึ้นเยอะมันรีแลกซ์ขึ้นสบายขึ้นฉันคิดว่าฉันเป็นทะเลสาบดูกูดูไม่เป็นใช่ไหมมันไม่ใช่ทะเลด้วยนะแต่ว่าทะเลสาบก็จะมีหลายอุณหภูมิพอลึกมากๆก็จะเย็นนิดนึงแต่ว่าถ้าอยู่บนเซอร์เฟซก็จะมีเป็ดมีอะไรมาว่ายเลยว่ายวนได้คิดมาแล้วทำไมฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นสมุดระบายสีคือปีนี้มันเหมือนแบบ
มีความชิลกับความสนุกบางอย่างที่อยากจะลงสีนี้ตรงไหนอยากจะแบบครีเอทอะไรอยากลองทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเงี้ยบางทีเละบ้างก็มีนอกเส้นหรืออะไรเงี้ยบางอย่างแบบตั้งใจช่องไหนตั้งใจระบายก็จะเพอร์เฟกต์หน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างหลากหลายแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่รีแลกซ์ไม่รู้ว่ารีแลกซ์เยอะไปไหม แต่ว่าก็สนุกดีประมาณนี้สบายๆ พูดแล้วเหมือนจะขาย แต่ว่าก้อยรู้สึกว่าก้อยเป็นเหมือนโทรศัพท์เอาไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรเนี่ยแบบไหนเนี่ยต้องพัฒนาเวอร์ชันตัวเองอยู่เสมอ แล้วก้อยเป็นคนเพราะว่าก้อยเป็นคนที่แบบinto passion อะ into กับการที่ตัวเองต้อง better version ไปเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโทรศัพท์แต่มันจะเป็นโทรศัพท์แบบไหน มันจะละลายไม่ได้หรอก้อย เธอเป็นโทรศัพท์รุ่นไหนอยากรู้จริง เฮ้ยเราตัวเล็กกระทัดรัดนะพกพาเราไปไหนก็ได้ แต่เราก็อินดิเพนเดนต์นะคือแบบการสมมติพกเราไปคือเราจะถ่ายรูปตัวเองก็ได้ คือเป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองก็ได้ ถ้าสมมติว่าเป็นสักรุ่นเราก็จะเลือกรุ่นนี้ มีความน่ารักกุ๊บกิ๊บพกพาได้ แล้วก็ฟังชั่นอลฟังชั่นอลด้วยอันนี้เป็นแค่อินโทรในการที่เราไอซ์เบรกกิ้งรู้จักกัน แต่จริงๆเดี๋ยวเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องว่าเฮ้ย1 ปีที่ผ่านมาของเรามันเป็นยังไงบ้างคำว่าปีใหม่สำหรับเรานะวันนี้สำคัญไหมและถ้านึกถึงปีใหม่ปีไหนที่แบบโหปีใหม่มันอิมแพคที่สุดเลยในชีวิตเราตั้งแต่เกิดมาก็จริงๆโชคดีเพราะว่าเราอะเติบโตในครอบครัวที่ค่อนข้างจะอบอุ่นเพราะฉะนั้นอะแบบทุกเทศกาลพ่อแม่ให้ความสำคัญหมดแล้วเราก็ติดตัวมาแบบนี้เราก็เลยกลายเป็นคนแบบชอบเฟสติฟคือชอบอะไรที่มันแบบร่าเริงชอบแบบชีวิตแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเราเด็กๆเราก็จะมองว่าอุ้ยมันก็ another new year แต่พอเราโตขึ้นอะเราจะเห็นคุณค่าของคำว่าปีใหม่มากขึ้นตั้งแต่พี่อายุ30มองว่ามันคืออีกหนึ่งมาทรงของชีวิตเพราะว่าจาก20มา30อะเราก็จะรู้สึกว่าแบบก็แก่ขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ30อะก็มีโอกาสได้แต่งงานได้ทำอะไรหลายๆอย่างใน10 ปีเรนจ์นี้ได้มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรามีปีใหม่ขึ้นมาเราก็รู้สึกมันเป็นแบบอีกหนึ่งโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเองทำอะไรที่มันมีประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวคือปีใหม่สมัยเด็กอ่ะมันอาจจะเป็นแบบปาร์ตี้ยังไงดี ปีนี้เราจะแบบสุดเบอร์ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าหลังจากที่คุณพ่อตี้เสียมันกูรู้สึกเหมือนว่ากูให้ความสำคัญของเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตมากขึ้นมั้งมันเลยทำให้รู้สึกว่าฉันมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างในชีวิตที่อยากทำแบบยังมีงานแบบนี้ที่ยังอยากทำยังอยากไปเที่ยวที่นั่นอยู่เลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาเนี้ยฉันทำอะไรให้กับชีวิตฉันได้อีกบ้างวะให้ตายไปแล้วมันไม่เสียชาติเกิดอะแบบพูดได้เต็มปากว่าแบบถ้าพรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วรู้สึกว่าใช้ชีวิตได้คุ้มจริงๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าปีใหม่มันน่าจะเป็นเรื่องของการว่าแบบเฮ้ยปีหน้ามันมีอะไรรอเราอยู่วะเราจะมีมิชชั่นอะไรอันนี้กลัวมากยังไม่อยาก ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวคืออยากมีพี่เอมี่แต่รู้สึกว่าแบบขออีกสัก3 ปีปีครึ่งได้ไหมชอบเพราะอะไรปะพี่เป็นตัวแทน แป๊บหนึ่งพี่เอมี่มีอายุมีตอนอายุเท่าไหร่คะ34นั่นไง34หนูตามพี่ไปเลยแต่ถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้พี่จะมีเร็วขึ้น จริงเหรอพี่ใช้เวลา2 ปีในการพยายามมีเขาแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะแบบเร็วขึ้นอยากจะแต่งเร็วขึ้น แล้วมันมีความสุข ขึ้น ใช่ไหมทำยังไงดีอ่ะคิดไม่ออก บางคนจะบอกว่าไม่พร้อมมันไม่มีใครพร้อมหรอก2แบบมันจะเปลี่ยนชีวิตเราเขาเปลี่ยนเราชีวิตเราอยู่แล้ว แต่ถามว่าเขาเปลี่ยนชีวิตเรามากน้อยแค่ไหนอะมันอยู่ที่ตัวเราคุณพิมพ์ดีกว่าปีใหม่สำหรับเรามากคือจริงๆคล้ายๆพี่เอมี่คือเป็นคนที่ชอบแบบช่วงเทศกาลแบบคริสต์มาสปีใหม่มากๆมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขอะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ชอบที่สุดในปีนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเราโตขึ้นอะรู้สึกเลยว่าปีใหม่อะนอกจากความสุขตรงนั้นแล้วอะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนอะไรหลายๆอย่างทั้งปีอะเราทำอะไรที่มันดีในปีนี้บ้างและอะไรที่เราพลาดไปบ้างในปีนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะคิดเองตโนมัติว่าปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างเราพัฒนาตัวเองไปในทางไหนบ้างแล้วเราผิดพลาดอะไรบ้างที่เราควรที่จะนำไปแก้ในปีหน้าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการแบบทบทวนแล้วก็วางแผนที่จะพัฒนาตัวเองในปีต่อไปปีไหนที่ impact สำหรับที่สุดเป็นปีใหม่ที่โอ้โหจดจำจนถึงวันนี้ก็คงจะเป็นปีที่แล้วใช่รู้สึกว่าเป็นปีใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างมีทั้งคนที่อยู่และคนที่ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา appreciate กับคนที่ยังอยู่กับเราจะจำคนที่จากไปในทางที่ดีแต่ว่าเราก็จะไม่ได้มองเป็นเรื่องที่เศร้าเหมือนเราข้ามผ่านใช่ก็รู้สึกว่ามันเป็นปีที่เราแบบโตขึ้นมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ปีใหม่อย่างที่พิมบอกคือมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแล้วดิมก็แบบได้กลับบ้านได้เจอที่บ้านแล้วคือพอว่าดิมรวมตัวคือแบบเวลาปีใหม่ในเทศกาลมันแบบมันหลายคนก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบเราชอบมากจริงๆเป็นความสุขของดิมแล้วก็เราโชคดีที่แบบมีทุกคนตรงนี้อะไรประมาณนี้แต่ถ้า Impact ก็คือมันจะมีอยู่ปีหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมว่าเราขาวปีแล้วก็คือมันจะมีอยู่ปีหนึ่งแต่อันนี้ก็จะไม่ได้แบบเกี่ยวกับครอบครัวเท่าไหร่ไม่ได้อยู่ด้วยกันในวันปีใหม่แต่ส่งข้อความประมาณว่าแบบเราคือสิ่งที่ดีที่สุดในปีนี้แต่ไอจีนี่ อะไรแบบนั้นก็รู้สึกว่า Impact ทำความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่คิดว่าจะมีคนคนหนึ่งพูดกับเราแบบนี้ประมาณนี้ มีแต่ว่าเราลืมหรือเปล่าแต่คิดไม่มีปีใหม่สำคัญไหมสำหรับพี่ สำคัญแต่ว่าของฉันมันจะอีกแบบ คือปกติก้อยเป็นคนเร็วแล้วก็กระจัดกระจาย แต่ปีใหม่จะทำให้ก้อยจะชอบเรียกสภาวะแบบกลับแก่นอะ สวดมนต์มันสวดมนต์แล้วสมาธิ ใช่ก้อยสวดมนต์ข้ามปีทุกปี แล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะเกิดภาวะแบบเส้นตรง นี่คือปีแรกที่ไม่ได้สวดมนต์กลัวมาก เพราะทำงานถูก เพราะทำงาน แต่เดี๋ยวกลับบ้านเราก็ได้เหมือนกัน มันข้ามไปละแต่ไม่เป็นไรแต่เชื่อว่า ไม่ มัน เป็น จะ ไร ดี จิตเรามันทำได้ อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ ก็เลยดี แต่ถ้า Impact ที่สุดก็คือปีที่ผ่านมาเหมือนกันปกติเป็นคนชอบเซตโกเรื่องการงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ปีเนี้ยเป็นปีแรกที่แบบว่าเซตโกว่าขอมีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าเป็นปีที่มีความสุขดี ก็เลยแฮปปี้ บาลานซ์ตัวเองได้ดีขึ้นหรอ ใช่อ่ะไปที่คำถามถัดไป หนึ่งเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมาที่อยากพับเก็บไว้ที่สุด คือเหตุการณ์อะไรเพราะอะไร คือจริงๆ ปีเนี้ยฉันไปเที่ยวค่อนข้างเยอะ แบบมีหลายทริปมากๆ แต่ว่ามันมีทริปล่าสุดละกันเป็นทริปที่ไปนานที่สุดไปแบบว่า21 วันอะไรเงี้ยไปเที่ยวเฉยๆไม่ได้ไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นการแบบพักผ่อนจริงๆ ได้ใช้ชีวิตที่เราต้องการจริงๆ แบบว่าเป็นการพักผ่อนของเราจริงๆแล้วก็รู้สึกแฮปปี้แล้วก็คนที่ไปด้วยก็รู้สึก appreciate ที่แบบว่าเขาแบบ ใครเป็นคนที่แบบสามารถแบบ แล้วเขาพูดเขามีแบบแววตาเขาจะมีแบบยิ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 บ เป็นพาร์ทเนอร์ที่แบบที่ดี เปิดสักหนึ่งรูปได้ไหมที่อยากพับเก็บไว้ที่สุด รูปนี้ละกัน เดี๋ยวไปแคปเอาอย่าไปอะไรมากค่ะ อย่าไปอะไรมาก หมุนมาเลยคุณพิมพ์ ก็น่าจะล่าสุดก็คือน้องสาวแต่งงานใช่ น่ารักมากๆเลยอะ คือแบบเป็นวันที่เราไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะรู้สึกได้มีความสุขได้ขนาดนั้นน่ะน่าจะเป็นหนึ่งวันในชีวิตที่มีความสุขที่สุดในชีวิตอะไรเงี้ยเข้าใจความรู้สึกของผู้ปกครองที่ถ่ายทุกอย่างอ่ะคือเราถ่ายทุกอย่างจริงๆแล้วแม้กระทั่งว่าตอนตัดคลิปอะนั่งร้องไห้อะรู้สึกว่าโมเมนต์นั้นมันยังอยู่กับเราอยู่ความอบอุ่นความดีใจความยินดีอะไรอย่างเงี้ยมันยังอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบพอเราถ่ายคลิปเยอะๆข้อดีมันคือพอตัดมาเราได้มันได้ฟุตเยอะแบบเยอะมากๆแล้วคือนี่คือชอบถ่ายเก็บตั้งแต่เด็กจนโตอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบใช่แล้วพอถ่ายโมเมนต์ปุ๊บอะพอมาตัดอะเราได้เห็นถึงความสุขของคนรอบข้างเยอะมากบางอันเราไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำแต่พอมันเป็นภาพเป็นรูปอะมันเมมไว้ใช่ก็แบบพับเก็บของจริงพับเก็บเอาไว้เป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดในชีวิตใช่ เพิ่งสูญเสียคุณยาย แต่พับเก็บในแบบในเมมโมรีที่ดี เพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นเหมือนแม่เป็นแบบรูมเมทเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราจนเราอายุประมาณแบบ17 ขวบพอดีคุณยายเสียตอนอายุ92ใช่มีโอกาสได้ไปงานศพคุณยายที่เชียงใหม่แล้วก็แบบเป็นการเจอตระกูลที่ใหญ่มากคือเต็มวัดแต่นี่ก็บอกว่าคือหลวงพ่อแบบว่าโอ้ยอมลูกหลานเยอะมากตอนแรกเราก็เสียใจแล้วก็โอเคแต่ว่าพอเรามา reflect กลับไปอ่ะแล้วเรามามองถึงแบบมันเป็น achievement ของยายอย่างหนึ่ง92 ปียาย1ต้องทำความดีมาเยอะมาก2คือเป็นที่รักของทุกๆคนเราดีใจกับยายที่แบบทุกคนรักเขาเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยน่ารัก โลกไก่ยาย แปลกมากเลยอะคือพอพูดพับเก็บอะสิ่งที่เกิดขึ้นอะเลือกตอนไปอเมริกาเว้ยกับบอสอก เฮ้ยเพราะอะไรอ่ะ คือทั้งปีก็รู้สึกว่าก็ชอบทำงานใช่ไหมเหมือนมันทำงานมาหนักมากอะ
แล้วสิ่งช่วงอเมริกามันเป็นเหมือนรูมที่สั้นมากเลยก้อยไปอเมริกาแค่5 วันจริงๆมันควรจะเหนื่อย แต่มันเหมือนได้สัมผัสคำว่าอิสรภาพอะเหมือนก้อยเป็นคนชอบเอาตัวเองไปอยู่ในภาวะที่มันโดนขึงมั้งมันเหมือนแบบ on time duty responsibility ซึ่งชอบด้วยนะ แต่พอการที่เหมือนได้มีเวลาแค่ช่วงเดียวที่ได้หลุดไปโมเมนต์ที่แบบว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ ฉันจะขับรถออกไปตอนตี 3 ตี 4ทำอะไรก็ได้แบบจริง ๆ โดยไม่มีอะไรข้างหลังอะมันกลับเป็นโมเมนต์ที่ก้อยรู้สึกเลือกที่จะพับเก็บไว้ แปลกมากที่มันขึ้นมาแล้วดันเลือกสิ่งนี้ แล้วมันเป็นไทมิ่งที่สั้น แต่มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันไม่รู้สึกว่าใช่ อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องการ หรือไม่บอสก็อาจจะเป็นคนที่ใช่แค่นั้นแหละ หรือว่าบอสจะเป็นคนที่ใช่ของเธอ ไม่แต่อันนี้คือขอพูดให้ฟังว่าการที่มีบอสอะมันทำให้รู้สึกว่ามีคนที่เป็นแบบเดียวกันอะ เข้าใจ เหมือนคนที่แบบว่าโอ้ไป ฉันก็เลยรู้สึกเหมือนมีพาร์ทเนอร์ร่วมทางที่ดี ที่พร้อมที่จะอิสระไปด้วยกัน ใช่ ใช่ไหม ใช่แปลกดี คุณนัตตี้ค่ะ โอ้ยกูไม่ดูอีบอส พับเก็บ ขอ ใน ง ปี ฉันก็ นี้ คงจะเป็นงานแต่งแหละว่าเป็นงานแต่งค่ะเออคือมันเป็นวันที่แบบมันรวมคนที่เรารักจริงๆอ่ะมันแบบมันมองไปทางไหนก็คือแบบทุกคนส่งสายตาของความแบบว่ากูยินดีกับมึงนะแล้วแบบมันคือเพื่อนตั้งแต่ญาติโกโหติกาตั้งแต่ยุคไหนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวันที่เป็นตัวเองมากที่ตั้งใจจัดงานแต่งงานมากอะทุกอย่างในงานมันต้องเป็นเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามันออกมาเป็นตัวเราที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคน after party สุดมากมันแบบคืออยากย้อนเวลากลับไปแต่งงานอีกรอบนึงเพราะอยากเห็นทุกคนสนุกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็น perfect wedding ของตี้มันอาจจะไม่ได้ perfect ทุกอย่างแต่ว่ามันน่าจดจำจริงๆอะไรเงี้ยคงไม่มีวันไหนในชีวิตที่จะรวมคนสำคัญในชีวิตเราได้มากเท่าวันนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ยต่อไปนะคะสิ่งที่กลัวที่สุดในปีนี้ในวัยของเรากลัวเรื่องอะไรแล้วก้าวข้ามมันไปได้ยังไง คืออย่างพี่มีลูกใช่ไหมแต่ตอนแรกอ่ะพี่หนุ่มเขาไม่ได้อยากมีลูก และเราอ่ะเป็นคนแบบจะมีให้ได้แล้วก็มีดีลนู่นนี่จนโอเคมีลูกมา แต่เหตุผลที่เขาไม่อยากมีลูกเพราะเขาบอกว่าโลกมนุษย์เราสมัยนี้มันน่ากลัวทั้งเรื่องที่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็เรื่องที่เกิดจากมนุษย์กันเอง เราอะเฟียสำหรับลูกว่าเขาจะต้องเจอกับอะไร ไม่ว่าลูกจะไปทัศนศึกษาที่ไหน เราก็จะต้องมีเฟียของความปลอดภัยของลูกอะไรเงี้ยหรือแบบแม้กระทั่งเขาออกไปจากบ้านเพื่อไปโรงเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะมีเฟียอะไรบางอย่าง แต่มันมาจากความเป็นแม่ชัดเจนโอเคอยากให้มีลูก อยากมีคนเข้าใจในสิ่งที่เรา งั้นฉันตอบพี่เอมี่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ฉันกลัวในปีเนี้ยคือคนพูดเยอะด้วยแหละเรื่องลูกอ่ะแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่อยากมีจริงๆฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากมีจริง เดี๋ยวมาคือมันแบบมันเป็นความรู้สึกว่าแบบทุกคนคาดหวังอะที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยพี่แมนด้วยพี่หมายถึงว่าแฟนตี้ก็แบบอยากมีมากอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราลึกๆเลยตี้ก็อยากมีนะคือตี้ก็รู้สึกว่าวันที่ตี้มีตี้ต้องมีความสุขมากๆแต่ว่าตี้รู้สึกว่าตี้มีอะไรอีกหลายอย่างมากมายเลยที่ยังรู้สึกว่าแบบยังอยากทำก่อนที่จะมีเขาคือการที่แบบมันจะมีอีกชีวิตหนึ่งอะ เสียสละเนาะ ตี้กดดันตัวเองว่าแบบว่าตี้ไม่อยากที่จะเป็นแม่แบบเห็นแก่ตัวหมายถึงว่าถ้าแบบอยู่ดีๆฉันอยากจะไปต่างประเทศแบบอิสระอยากใช้ชีวิตแบบโยโร่อะมันทำไม่ได้แล้วเว้ยคือถ้าเรามีลูกอะเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไงคือเขารอเราอยู่อะเขามีเราเป็นแม่เพราะฉะนั้นเราคือโปรเทคเตอร์ของเขาอะเราทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยฉันก็กลัวว่าเฮ้ยฉันยังมีอีกหลายอย่างมากมายที่ฉันไม่ได้ทำอย่ามาบังคับฉันมีตอนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย มันทำได้ถ้าเกิดเรามีพาร์ทเนอร์ที่เป็นทีมเดียวกัน สมมติว่าให้เขาดูแล้วเราไปสมมติว่าให้เขาดูแล้วเราไป มันก็ไม่เพราะว่าถามว่าโปรเทคเตอร์เขามีหลายคนเขามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขามีแบบโปรเทคเตอร์หลายคน หมายถึงว่ามันก็เป็นจังหวะแล้วแต่แกไม่ใช่ว่าแกคลอดวันนี้แล้วแกทิ้งเขาพรุ่งนี้อันนี้ก็ไม่ใช่นึกออกวันนี้ก็ไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุนแต่ having said that บางจังหวะเราว่าในความเป็นแม่ในความเป็นมนุษย์แล้วกันนะบางทีเราก็ต้องหาอิสรภาพบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นแบบชั่วโมงนึงไปอยู่ในห้องอ่านหนังสืออยู่คนเดียวหรือทำอะไรก็ได้ที่มันแบบ self love สำหรับตัวเองอ่ะมันทำได้คือเราต้องหา balance ที่ดีแล้วถ้าเกิดสามีเราเขาแบบเขาเข้าใจสิ่งนี้อ่ะเราว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากและทำไม่ได้ ฉันชอบมาก ไม่ต้องกลัวเลิศตรงนี้ คุณดีมกลัวอะไรไหมคะปีนี้ จริงๆ ถ้าในวัยนี้มันก็กลัวแบบเรื่องเดิมๆก็คือกลัวการสูญเสีย คือดิมยังไม่ค่อยเจอเรื่องแบบการสูญเสียขนาดนั้นแล้วรู้สึกว่ามันก็มีแบบผ่านมาแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใกล้ตัวขนาดนั้นรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแค่แบบก็คือเป็นความกลัวขึ้นมาเฉยๆของก้อยน่าจะใกล้ดีมแต่มีเหตุการณ์คือเมื่อไม่นานมานี้อยู่ดีก้อยนอนอยู่ตอน
ตีสี่มั้งมีเสียงเคาะเปิดประตูมาแม่เลือดอาบเป็นเรื่องกำเดาคือไหลไม่หยุดแล้วแม่ก็พูดคำว่าแบบ ช่วยแม่ด้วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยฉันว่านั่นเป็นซีนแบบจำเลยอะแล้วก็แบบพาแม่ไปนั่ง เหมือนรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าตั้งสติอยู่มันตีสี่แล้วก็เลยเดินเข้าห้องน้ำพอเดินเข้าห้องน้ำเลื่อนเต็มอ่างก็เลยรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่กลัวที่สุดในปีนี้เหมือนภาพมันใหญ่แล้วจำแต่จริงๆพอไปถึงโรงพยาบาลเรื่องก็คือแม่ไปเที่ยวจีน แล้วอากาศมันเปลี่ย อาน กาศจีนมันหนาวก้อยว่ามันคงเหมือนแบบคือคุณแม่อาจจะเป็นเลือดจางเหมือนเลือดเขาจะหยุดชานิดนึงค่ะ แต่ว่าคือไม่ได้มีอะไรอันตรายร้ายแรงแต่ว่าเป็นซีนที่จดจำแล้วก็แรงที่สุดของปี เข้าใจ 2024 ก็เป็นของ ก็น่าจะเป็นอะไรที่กลัวที่สุด พิมพ์นึกออกแหละคือก็อาจจะต้องกลับไปในพาร์ทงานแต่งของน้องอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีพาร์ทความสุข แต่ว่ามันมีแวบหนึ่งที่เรารู้สึกกลัว คือตอนที่เรามองไปที่ป๊าคือป๊าพิมพ์อายุ70 กว่าแล้ว ก็มีแวบหนึ่งที่รู้สึกว่า ถ้างานแต่งเรา ถ้าไม่มีเขา มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันเป็นแวบหนึ่งแล้วก็มองไปพูดกับพลอยจริงๆว่า พี่ยังไม่ได้อยากแต่งงานเลยอะแต่ถ้าพี่ต้องแต่งเหตุผลเดียวเลยคือ พี่กลัวป้ามากพี่กลัวป้าไม่ทัน จะเป็นเหตุผลเดียวเลยถ้าเกิดพิมพ์จะแต่งงานแบบสักข้อหนึ่งอะไรเงี้ยไม่เป็นความกลัวมาก แล้วตอนนั้นที่แบบพิมพ์ต้องไปนั่งข้างป้าข้างบนตอนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทำพิธีอะไรเงี้ยนั่งข้างป้าแล้วเราก็มีจินตนาการแวบหนึ่งว่าแล้วถ้าวันนั้นป้าไม่ได้นั่งอยู่ตรงเนี้ยกลัวมากอะกลัวแบบภาพนั้นกลัวมากแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็ยังไงเราก็ต้องแต่งงาน เรามีภาพแต่งงานในหัวอยู่แล้วอะแต่ถ้างานไม่มีป้าผมแบบเราอาจจะไม่อยากจัดงานไปเลยอะไรเงี้ยใช่มันก็เลยเป็นความกลัวในปีนี้ที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเรากลัวเขาไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ อยากรู้ว่าแล้วเป็นคนเปลี่ยนกันยึดติดไหมว่าถ้าฉันใช้สิ่งนี้ฉันชอบแบบนี้อะไรเงี้ย จะไม่เป็นหรือว่าอยากอยู่ใน environment เดิมๆไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงไหมคะเป็น มันอยู่ที่การเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มากกว่า ซึ่งเราว่าถ้าเกิดแบบคนรอบข้างเราเริ่มเปลี่ยนเราว่าอีกนิดนึงเราก็คงจะสัม คนร ผั อ ส บ มั ข้าน ง ได้ เราเปลี่ยนเราจะทำให้เราอยากเปลี่ยน คือก่อนหน้านี้เชื่อปะ เพียร์เพรสเชอร์ เราก็ไม่ได้รู้สึกแต่ pressure เมื่อไม่นานมาเนี้ยก็คือพิมพ์เนี่ยเขาไปปารีสมาแล้วรูปมันสวยมาก แล้วนี่ก็เลยถามผู้จัดการคือแจมก็บอกว่ามันถ่ายจากอันนี้จริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่ทำงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังใช้อย่างอื่น แล้วพี่แอมบอกว่าไม่เลยมันตัดต่อทำทุกสิ่งทุกอย่างในอันนี้แล้วสวยภาพชัด และเขาได้รางวัล พี่ว่าใช่ตัวแทนตัวสัมภเทศอะ ไม่ได้รางวัล ก็เลยรู้สึกหรือว่าต้องละหรือว่าต้อง หรือมันจะถึงเวลา หนูถามจริงพี่มีกลัวไหมหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยหนู ก็มีความกลัวแต่คิดว่าถ้าเราอยู่กับความกลัวอันเนี้ยเราก็คือจะไม่ทันเจเนอเรชันใหม่ๆเรายังอยากมีชีวิตอยู่ตรงนี้อะเราก็ต้องเปิดใจแล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้มันอาจจะใช้เวลาเราอาจจะไม่ได้เรียนรู้เร็วเท่าเด็กๆแต่เราก็ทำได้อะมันก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราก็ต้องพัฒนาสมองตัวเองอะไม่งั้นเราก็จะมันก็ตื้อตันอยู่อย่างนี้ไม่ได้เราก็ต้อง move forward อะพี่แอมใช้ได้ภายในวันเดียว ถ่าย เพราะว่าไปอ่ะเราไปกัน2 คนใช่ไหมก็คือมีมือถือคนละเครื่องก็คือมีฟลิปคนละเครื่อง ทุกอย่างคือพี่แอมสามารถที่จะถ่ายฟลิป เสก ใช้ทุกอย่าง ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ยาก ภายในวันเดียว เพราะว่าพี่แอมก็คือต้องเปลี่ยนมาใช้กับพิมพ์เหมือนกันใช่ไหมใช่ ถ้าเธอจะอยากจะบอกพี่เอมมีสัก1 อย่างว่าเฮ้ยพี่อันนี้มันดีที่สุดเนี่ยพิมพ์เลือกอะไร คือพิมรู้สึกว่ายุคปัจจุบันอะไม่ว่าเราจะมีลูกแล้วหรือเราจะยังเป็นวัยรุ่นอยู่ละโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องสำคัญมากๆอะยิ่งเราอยู่ในวงการบันเทิงอะแล้วพิมรู้สึกว่าอย่างฟลิปอย่างเงี้ยคล่องตัวมากคือพิมเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอะเราจะไม่รบกวนชาวบ้านเขาตลอดเวลา แต่อันนึงอ่ะที่รู้สึกว่าแบบมีปัญหามากๆเลยอ่ะคือเวลาโทรศัพท์มันเป็นทรงยาวใช่ปะแล้วแบบเวลาจะถ่ายแล้วมันจะชอบแบบพึบ หน้าจอแตก นี่คือหน้าจอแตกอีกแล้ว อุ้ยเราจริงว่ะ จริงคือมันมาจากการที่แบบมันอย่างเงี้ย อันนี้แบบไม่โมอันนี้คือสุดยอดของการแก้ได้ วางยังไงก็ไม่ตก ฟังก์ชันมันฟังก์ชันมันทำสิ่งนี้ อุ้ยตั้งเรียกกันดีกว่าแม่
แล้วมันไม่ได้แค่ตั้งได้ไง คือเขาสามารถที่จะปรับองศาได้ ถูก คือถ้าเกิดสมมติเราอยากที่จะได้รูปแบบช้อน แล้วก็แค่นี้ ใช่ หรือถ่ายแค่โพร์เทรตแค่เราอย่างเงี้ยก็ปรับได้ 20 คนได้หรือเปล่า โอ้โห นี่วางตั้งแต่ตรงนู้นค่ะ แล้วถ่ายชัดทุกคน คือเวลาไม่มีกระเป๋าอ่ะ อันนี้ฉันชอบมาก เวลาไม่มีกระเป๋ากางเกงกับกระโปรงคือมันสามารถเสียบอย่างนี้เนี่ยแม่เสียบอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เวลาไปเที่ยวอ่ะ หรือแม้กระทั่งว่าบางทีอะเราเป็นสายแฟชั่นอะไรเงี้ย เราอยากที่จะมีแบบกระเป๋าใบเล็กๆอ่ะ บางทีเราจะแบกบ้านไม่ได้เราอยากถือกระเป๋าใบเล็ก เนี่ยน้องฟลิปเขาก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้ จริง อันนี้คือป้ายใหญ่รัว ใช่แล้วคือวางได้ทุกที่ เพราะว่าตอนนั้นนะตอนที่พิมไปถ่ายงานที่ปารีสอะมันวางได้หมด คือไม่ว่าจะเป็นราว บนเสาเป็นอะไร ใช่บนเสาบนราวบนแบบอะไรก็แล้วแต่คือห้อยก็ได้ อ่ะสมมตินี่นะลาวเธอห้อย เนี่ย อ่ะ ห้อยเราก็ถ่ายได้เลย แล้วก็ห้อยไป พอที่ผ่านมาแม่ใช้ขาตั้งกล้องตลอดเวลาจำได้ปะ ไม่มีขาตั้งกล้องค่ะถ้าใช้อันนี้ ไม่ต้องขาตั้งกล้องกันยาวอย่างนี้ แล้วที่สำคัญที่ชอบก็คือเราได้ resolution ของกล้องหลังอะเพราะว่าเขาแบบเปิดจอให้เราแบบถ่าย คือมันเห็นจอนี้ด้วยนะคะ ใช่ เนี่ยแม่ดูสิ เนี่ย ไหน เราก็แบบเห็นตัวเองเห็นไหมแล้วเราก็จะได้ไฟล์ เอาจริงๆเอาเธอลองตั้งเอา เนี่ยแม่เราก็จะได้ไฟล์ที่มันแบบชัดมากๆหลัง เฮ้ยจริง ชัดจริง ซูมเลยซูมละเอียด ดี ผมโขน อีกอย่างหนึ่งนะคุณพี่แบตถึกจัด เออ ใช่ ไม่ต้องชาร์จบ่ มี อย ปัญหาเรื่องแบตตลอดเว ต้องชาร์จแบบสำรอง คือตอนแรกอะตอนที่รุ่นเนี้ยออกมา พิมพ์ก็มีเดานิดนึงว่าเฮ้ยเราแบตล่ะเพราะด้วยความที่เขามี2จอด้วยแต่วันนั้นอะพิมพ์แบบชาร์จทีเดียวแล้วพิมพ์ถ่ายงานได้ทั้งวันจนกลางคืนคือไม่ต้องใช้ power bank เลยคืออึดจริง เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนจิตใจคุณได้เล็กน้อย คุณเริ่มจาก ได้เยอะอยู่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  เราจะไปคำถามถัดไป เริ่มที่คำถามถัดไปได้เลย ในปี 2025 อยากเปิดใจและเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้ตัวเองอย่างไรบ้าง ปีหน้าโกคือแต่งงาน ใช่ไหม ไม่ยังคืออาจอย่าง พิม หนึ่ พ์ ง กูสาโยนให้ใหญ่มากแล้วพูดมันเล็ก ไม่แต่งเหรอแม่ ก็จะทำให้มันมีการพาดหัวข่าวที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้หน่อยสิอันนี้ก็เล่นละครไม่เป็นเล่นเป็นนางเอกได้ไงเนี่ยเอาสิต่ออ่ะ ปีหน้ารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราทำงานในวงการมาเยอะแล้วอะแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะทำธุรกิจหรืออะไรที่มันเป็นของตัวเองที่มันจริงจังจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าอยากที่จะโตแล้วก็รู้สึกถึงอยากทำอะไรที่มันมั่นคงเผื่ออนาคตเผื่อเราแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรหลายอย่างอยากทำคือทั้งแบบในวงการบันเทิงแล้วก็ไปแบบเชิงธุรกิจก็มีคือรู้สึกว่าอยากลองแบบอสังหาอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆอ่ะส่วนดินจะแบบเป็นพวกแบบว่าอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับวงการบันเทิงมากกว่า เป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลาอยู่แล้ว ซีรีส์กำกับก็อยู่เบื้องหน้าก็คืออยากลองทำเบื้องหลัง อยากร่วมงานกับคนเก่งๆอีกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นแบบแพชชั่นที่อยากทำอยากเที่ยวให้เยอะกว่านี้ว่ะเป็นประสบการณ์ที่อยากไปเฮ้ยจะทำหน้าอย่างนั้นทำไมอ่ะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะรอดู จริงๆเคยพูดกันมาหลายปีมากว่าแบบคือเคยอยากไปใช้ชีวิตต่างประเทศ แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้วมันจะมีอะไรให้พะวง เพ อยู่ ราะ แล้ ถ้าว สมม ล่ะ ติว่าเราไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องถ่ายแหละแล้วก็ต้องคิดว่าถ้าไปก็ต้องถ่าย เพราะไม่มีเทปออนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะพี่เอมมี่ปิดท้ายดีกว่า อยากแต่งงานใหม่ จริงๆหนูก็อยากแต่งงานอีกรอบพี่อยากแต่งงานอีกรอบ กับคนเดิมนะ เพราะปีหน้าครบรอบ 10 ปี พี่ไม่ชวนหนูไปด้วยนะหนูจะไปกินเหล้า เฮ้ย หนูอยากไปด้วย ต้องมานะ เพราะมัน 10 ปีเนาะสำหรับเรามันก็มายสโตนที่อดทนกันมาได้นึกออกมา10 ปีมันเก่งมาก เราแบบต่อสู้อะไรกันมา ใช่ มันก็เก่งมากแล้วก็รู้สึกว่าเราก็มีภาพในหัวว่าเพราะตอนที่เราแต่งอ่ะเราใส่ชุดสีขาวเพื่อนๆใส่ชุดสีเขียวมรกตเราก็เลยคิดว่าถ้าจัดใหม่อ่ะเราจะให้เพื่อนๆใส่สีขาวเราจะใส่ชุดสีเขียวมรกตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดประมาณนั้น ขอนิดเดียวก็ว่ามันเป็นสิ่งที่คนอยากรู้ อะไรทำให้พี่เป็นสิ่งที่ทำให้ความรักของพี่ยั่งยืน คือมันสู้กันมาเยอะมากแล้วว่ามันขึ้นและลงแบบสุดก่อนที่เราจะแต่งงานนะมันแบบเอาเลยวะต่อไปนี้มันคือทีมเวิร์กจริงๆอ่ะถ้าเกิดอะไรที่เราไม่พอใจกันเรามาพูดกันหลังบ้านเราจะไม่ทำให้อีกคนหนึ่งเสียหน้าต่อหน้าคนอื่น มันเป็นสิ่งที่พี่เรียนรู้มาตลอดเลยนะ และอะไรที่ทำให้เวลามันไปสู่จุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต่ำที่สุดละมันเป็นจุดที่ดาร์กที่สุดของความสัมพันธ์เราแล้วเรายังไปต่อได้ ภาพของอนาคตมั้งเพราะถ้าเรายังเห็นเขาในทุกๆสเต็ปของชีวิตเราในอนาคตอะ
ยังไงมันก็จะไม่ give up อ่ะจะให้เรื่องแค่นี้มาทำให้เราไม่มีภาพในอนาคตนั้นน่ะไม่ได้ แล้วต่อไปนี้มันก็คือหน้าลูกด้วยไม่มีลูกด้วย อย่างมาวันเนี้ยที่ได้มาแชร์กันนะก็รู้สึกว่ามันมีฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์กับปัจจุบันจริง ๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะสนุกกับการใช้แล้วมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ถ้าสมมติเป็นยังไงคุณพี่มาบอกกันละค่ะ เปิดใจค่ะ ลองแอดเข้าไปไลฟ์สไตล์อาจจะแบบไม่กล้าเปลี่ยนใจอีกเลยคำถามปิดจบ เป็นปิดจบ1ประโยคสั้นๆ ที่อยากบอกตัวเองใน10 ปีข้างหน้าหลังจากนี้ คิดว่าอยากบอกคำว่าอะไร คงบอกว่าแบบ I'm so proud of you ประมาณเนี้ยใช่ คำที่ขึ้นมาคือคำเดียวกับดีมเลยแบบว่าโหภูมิใจเยี่ยมเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยมันคงแบบว่าเติบโตมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ย คงพูดขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณที่พาตัวเองมาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยใช่ เธอไม่แก่เลยจ้ะเธอสวยมาก ของพี่จะไม่ปิดจบแล้วให้ก้อยปิดจบแล้วกัน ตอนแรกพี่จะบอกว่าขอบคุณหมอและนวัตกรรมค่ะ พี่ปิดจบถูกทางพี่จะจบถูกแล้วจบถือว่าได้มาแลปอัพในปี 2024 ก็วันนี้ตอบขอบคุณทั้งสองคนขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ใช่ไหมเป็นความใฝ่ฝันของพี่แล้วได้มารายการนี้ จริงเหรอ กับ3 คนคบกัน หนูไม่กล้าชวนพี่เพราะว่าหนูคิดว่าพี่น่าจะรู้สึกว่ารายการเราเด็กแบบมันแบบ ไม่ฉันนะกลัวว่าไม่ชวนอ่ะเพราะกูแก่เกินไปนี่คือเหตุผลจริงๆ ขอบคุณนะคะที่ชวนมา ขอบคุณที่ชวนมานะคะ ไหนๆพี่มีผู้รับฝากด้วยไหมตอนนี้มีอะไรฝากให้หมด ก็สามารถติดตามได้ทางออนไลน์ค่ะ ก็ใน IG พิมพ์ประภาแล้วก็ TikTok พิมพ์ประภานะคะ ก็ปีหน้าก็จะมีอะไรใหม่ๆ มาให้ติดตามกันค่ะ รวมถึงธุรกิจด้วยไงก็รอติดตามด้วยนะคะพิมจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว สำหรับพี่นะคะก็ฝากติดตามชีวิตประจำวันนะคะไลฟ์สไตล์ของมรกตได้ใน IG เอมี่มรกตนะคะแล้วก็จริงๆธุรกิจทั้งหมดก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ปีหน้าตั้งใจว่าจะทำงานน้อยลงแต่จะหาเงินมากขึ้นค่ะ อุ้ยมันเลิศอ่ะ ขอบคุณพี่เอมี่ขอบคุณทีมด้วยนะ thank you มากขอบคุณมากนะคะก็สุดท้ายนะคะขอบคุณ Samsung Galaxy Z6 ด้วยนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะจ๊ะฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์มานะคะอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนอีกนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบุ้ยฝากทั้งสองคนนะ Happy New Year ทุกคนบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ